ได้หมดนะครับเรียบร้อยแล้วนี่ครับเรานำไปใช้ให้ไก่ให้ปลาได้หมดเลยนะครับไส้เดือนนะครับส่วนสำคัญของเรานี่นะครับคลุกเลยเสร็จแล้วนะครับหน้าตามันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับที่เราจะเอาไปบดเป็นอาหารสัตว์อาหารปลาอาหารไก่นะครับ